จักรพรรดิหยงเล่อจักรพรรดิพระองค์ที่3แห่งราชวงศ์หมิงใช้เวลากว่า10ปีสร้างวังต้องห้ามขึ้นมาบนเนื้อที่กว่า450ไร่มีชื่อเรียกกันในภาษาจีนว่าจือจินเฉิงที่มีความหมายว่าเมืองต้องห้ามสีม่วงโดยสีม่วงนั้นสมัยโบราณถือว่าเป็นสีมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นั้นเต็มไปด้วยตำหนักที่ราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงสร้างขึ้นมาตลอดจนรวบรวมเอางานศิลปะจากสุดยอดจิตรกรแห่งยุคตลอดระยะเวลากว่า500ปีพระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับขององค์จักรพรรดิและที่พำนักของข้าราชบริพารจวบจนกระทั่งสิ้นสุดราชวงศ์จีนโดยมีจักรพรรดิฝู่อีเป็นองค์สุดท้ายมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่จึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆอันน่าศึกษาวันนี้อับดุลไททูบขอนำเอา6เรื่องลับพระราชวังต้องห้ามที่เป็นส่วนเล็กๆของเรื่องราวทั้งหมดที่สามารถเล่าขานกันได้ไม่รู้จบมาฝากกันครับอย่างรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน3เดือนฝึกงานโรงแรม3เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน 1. ปริศนารูปปั้นสิงโตหูตั้งและหูพับทุกพื้นที่ในราชวังต้องห้ามถูกจัดวางอย่างเรียบง่ายตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเพื่อยับยั้งสิ่งชั่วร้ายคุ้มครองความปลอดภัยรวมถึงบางครั้งก็มีนัยยะปริศนาแฝงอยู่เพื่อคอยเตือนใจผู้คนที่ได้เข้ามาเป็นข้าราชการขององค์จักรพรรดิรวมไปถึงประตูของพระตำหนักไทเหอตำหนักไม้หลังใหญ่ที่โดดเด่นที่สุดของวังมีรูปปั้นสิงโตเนื้อสำริดเพศผู้และเพศเมียที่มีความสูงถึง3เมตรตั้งอยู่ในระนาบเดียวกันวางท่านั่งผงาดสายตามองตรงไปที่เบื้องหน้ากางกรงเล็บอันแหลมคมออกมาสัมผัสได้ถึงความน่ายำเกรงและมีลักษณะของใบหูที่ตั้งชันขึ้นเพื่อสื่อถึงการรับฟังอย่างตั้งใจเพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ใช้สำหรับการว่าราชการจึงเกิดธรรมเนียมประตูหลวงฟังข้อราชการสำหรับให้ขุนนางมาถวายพระบรมราชโองการความเป็นไปของบ้านเมืองและความทุกข์ยากของราษฎรแก่จักรพรรดิในทุกๆเช้าอีกจุดหนึ่งคือที่ประตูเฉียงชิงเป็นประตูหลักของพระราชฐานชั้นในหรือตำหนักหลังที่เป็นที่ประทับของฮ่องเต้ฮ่องเฮาเชื้อพระวงศ์และเหล่าสนมมีรูปปั้นสิงโตปิดทองตั้งอยู่1คู่มีขนาดลำตัวเล็กกว่าสิงโตสำริดที่ประตูไท่เหอและมีใบหูพับลงเพื่อสื่อว่าผู้คนจากฝ่ายในต้องรู้จักเก็บความลับรู้จักประมาณตนใช้ชีวิตให้เรียบง่ายรู้เฉพาะสิ่งที่ควรรู้พูดสิ่งที่ควรพูดหรือความในอย่านำออกความนอกอย่านำเข้า 2. สวนเฉียนหลงในวังต้องห้ามท่ามกลางความเคร่งครึมของวังหลวงมีมุมหนึ่งเผยให้เห็นถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลายนั่นคือสวนเฉียนหลงที่จักรพรรดิเฉียนหลงจักรพรรดิคนที่6แห่งราชวงศ์ชิงที่ครองบัลลังก์ยาวนานที่สุดถึง60ปีเป็นผู้ออกแบบจักรพรรดิเฉียนหลงทรงพระปรีชาสามารถชื่นชอบการท่องเที่ยวและประพันธ์บทกวีพระองค์เนรมิตทุกมุมในฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของวังให้กลายเป็นสวนพฤกษาที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอารยธรรมจีนสามารถสัมผัสได้ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนในความเป็นสามัญชนทั่วไปและลืมไปชั่วขณะถึงการเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สวนเฉียนหลงหรือเรียกกันอีกชื่อว่าหนิงโซ่กงแบ่งออกเป็น4ลานกว้างที่เชื่อมถึงกันด้วยทางเดินที่คดเคี้ยวบริเวณกลางสวนถูกตกแต่งด้วยต้นสนต้นเหมยและต้นไผ่โดยสนนั้นหมายถึงความเข้มแข็งเหมยคือความเยือกเย็นและปล่อยวางไผ่คือความตรงไปตรงมาและเป็นสัญลักษณ์ของบัณฑิตตามหลักปรัชญาจีนเมื่อรวมกันกลายเป็น3สหายที่ยืนหยัดได้แม้ในยามที่อากาศหนาวเย็นเปรียบเสมือนนิสัยของคนที่ตรงฉินดูเหมือนแข็งกระด้างแต่มีเจตนาที่บริสุทธิ์ภายในสวนเฉียนหลงยังมีสิ่งปลูกสร้างที่องค์ฮ่องเต้สร้างขึ้นเพื่อประทับในยามชราโดยกำแพงและเพดานของพระตำหนักประดับตกแต่งด้วยงานฝีมือที่หาไม่ได้จากที่อื่นท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นานาชนิดและยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามที่ช่วยผ่อนคลายความกังวลได้เป็นอย่างดี 3. ความหละหลวมของราชวังต้องห้ามกำแพงวังสีแดงเข้มที่สร้างล้อมรอบวังต้องห้ามกองทัพที่ฮึกเหิมและเหล่าผู้รักษาประตูทั้งหมดนั้นสร้างขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าฮ่องเต้และคนอื่นๆของราชวงศ์นั้นอยู่ในความปลอดภัยแต่ด้วยจำนวนคนที่มากมายและความกว้างใหญ่ของราชวังต้องห้ามทำให้บางครั้งมีการเข้าออกประตูวังโดยไม่ได้รับอนุญาต
ดยมีเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในหนังสือเรื่องที่ไม่เคยเล่าในวังต้องห้ามหลายเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความสะเพร่าเช่นมีข้าราชการทำป้ายห้อยเอวที่เอาไว้ใช้แสดงตัวในการผ่านเข้าออกวังสูญหายที่ข้างนอกวังหลวงและยังมีเหตุการณ์ที่ข้าราชการถวายฎีกาว่าในพระราชวังต้องห้ามมีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนาตามเหตุผลควรเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแต่กลับมีคนขับรถม้าช่างฝีมือและแรงงานเข้าออกตามสะดวกไร้ความกลิ่นเกรงไม่ได้เข้มงวดอย่างที่คิดจึงควรให้เพิ่มป้ายห้อยเอวเพื่อตรวจสอบผู้เข้าออกให้เข้มงวดยังมีกรณีขันทีลักลอบนำรายการของอาหารของฮ่องเต้ที่ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญในสมัยนั้นออกนอกวังเพื่อส่งให้ญาติก่อนที่จะส่งต่อไปยังไต้หวันอีกทั้งเคยมีเหตุการณ์ขโมยของในราชวังต้องห้ามโดยขันทีตลอดจนคนงานและคนสวนสมรู้ร่วมคิดกันลักลอบนำหยกไปขายยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกหลายเหตุการณ์ที่สะท้อนว่าพระราชวังต้องห้ามมีความหละหลวมเกิดขึ้นเช่นทหารรักษากำแพงวังแอบยืมป้ายเอวกันการลอบบุกเข้าวังโดยพลการของอดีตทหารซึ่งถูกไล่ออกแต่กลับมาตามหาญาติเพื่อขอยืมเงินไปรักษามารดาที่ล้มป่วยจนเกิดเหตุวิวาทซึ่งในหลายกรณีที่เกิดขึ้นหากจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้ก็จะถูกลงโทษไปตามกฎเกณฑ์ของสมัยนั้น 4. วันที่26เดือน8วันงดเว้นพระกยาหารสุดหรูพระกยาหารที่จัดถวายแก่ราชวงศ์ในพระราชวังต้องห้ามขึ้นชื่อเรื่องความเป็นเลิศในเรื่องรสชาติปรุงด้วยพ่อครัวมากประสบการณ์ใช้วัตถุดิบชั้นดีที่สุดเท่าที่จะสามารถสรรหาได้โดยแต่ละเมนูจัดใส่จานที่ทำมาจากทองคำหรือภาชนะที่ลายครามแบบพิเศษสะท้อนถึงความหรูหราอลังการแต่ใช่ว่าพระกยาหารจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปโดยราชสำนักในสมัยพระนางซูสีไทเฮามีธรรมเนียมพิเศษในการเสวยอาหารในแบบสามัญชนทั่วไปเฉพาะในวันที่26เดือน8ซึ่งเป็นวันที่จัดเทศกาลรำลึกถึงความยากลำบากของปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ชิงในคราวที่ทำสงครามด้วยความยากลำบากทั้งบาดเจ็บล้มตายและอดอยากโดยที่องค์จักรพรรดิและเหล่าทหารต้องกินเปลือกไม้เพื่อประทังชีวิตทำให้ในวันที่26เดือน8จะเป็นวันที่ชาวแมนจูรวมถึงพระนางซูสีไทเฮาพร้อมใจกันรำลึกถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้ารวมไปถึงคนในราชวังต้องห้ามโดยจะละเว้นจากเนื้อสัตว์ใช้มือในการกินอาหารแทนตะเกียบและกินเพียงผักสดห่อข้าวเท่านั้น 5. ธรรมเนียมห้ามกินอาหารเกิน2 คำต่อจานมีบันทึกว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในวังต้องห้ามสมัยราชวงศ์ชิงไม่มีกำหนดเพดานตายตัวแต่จะใช้ระบบชำระตามที่ผลิตไปแล้วโดยผู้เขียนบทความเรื่องครัวตะวันตกครัวส่วนพระองค์ของพระนางซูสีไทเฮาระบุว่าพระนางซูสีไทเฮาเป็นผู้ที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองชอบเสื้อผ้าหรูหราและมีมื้ออาหารที่เกินพอดีต้องมีขันทีกว่า100 คนทำหน้าที่ลำเลียงอาหารไปถวายพระนางซึ่งหมายความว่าเบื้องหน้าของพระนางซูสีไทเฮาละลานตาไปด้วยจานของเมนูอาหารที่คนครัวรังสรรค์เพื่อพระองค์กฎสำคัญเรื่องการเสวยของราชวงศ์ชิงคือจักรพรรดิต้องเก็บเป็นความลับว่าทรงโปรดปรานหรือต้องการเสวยกระยาหารจานไหนเป็นพิเศษและจะไม่มีการเสวยกระยาหารซ้ำติดต่อกัน2 วันและถึงแม้จะโปรดเพียงใดก็ไม่สามารถลิ้มรสกระยาหารจานนั้นได้เกิน2 คำโดยถ้าหากฝ่าฝืนขันทีที่อยู่ใกล้ๆจะตะโกนเสียงกึกก้องว่าถอนมันออกไปแล้วเมนูนั้นจะหายไปจากสำรับ 1-2 สัปดาห์กฎเกณฑ์เดียวกันกับพระนางซูสีไทเฮาท่ามกลางอาหารกว่า100 อย่างพระองค์เสวยได้เพียงจานละ 1-2 คำเท่านั้นที่เหลือจะถูกส่งต่อให้ขันทีพระสนมและเจ้าหน้าที่คนอื่นในวังกฎเกณฑ์นี้เป็นที่ยึดถือปฏิบัติของราชวงศ์ชิงเรียกว่าอย่าโลภมากเรื่องอาหารจะได้ไม่ถูกปลิดทิ้งเพราะในอดีตนั้นเคยมีการลอบวางยาพิษในกระยาหารของจักรพรรดิเพื่อหวังปลิดชีพทำให้ธรรมเนียมดังกล่าวเกิดขึ้นมาและยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันอย่างเคร่งครัดและโดยกฎเกณฑ์นี้เองทำให้คนครัวหรือแม้แต่ขันทีคนสนิทที่ถวายการรับใช้มาเป็นเวลา10 ปีก็อาจจะไม่ทราบว่าองค์จักรพรรดินั้นทรงโปรดปรานอาหารชนิดไหนเป็นพิเศษ 6. ธรรมเนียมการคัดสรรนางในสุดเข้มงวดตามความเชื่อจีนโบราณฮ่องเต้คือโอรสของสวรรค์และการมีโอรสรัชทายาทหมายถึงความแข็งแรงของบัลลังก์ดังนั้นภายในราชวังต้องห้ามจึงให้ความสำคัญกับการคัดเลือกนางในผู้ที่จะมาทำหน้าที่หลักคือปรนนิบัติฮ่องเต้พร้อมกับการให้กำเนิดองค์ชายตามบันทึกนั้นมีการกล่าวถึงรูปแบบการคัดเลือกนางในสมัยราชวงศ์หมิงไว้ว่าลำดับแรกจะคัดเลือกสตรีอายุ 13-15 ปี
รวม 5,000 คนจากทั่วอาณาจักรจากนั้นจึงมาตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มงวดเริ่มตั้งแต่ฟันที่ต้องเรียงสวยและมีขนาดตรงตามมาตรฐานของวังรวมไปถึงอวัยวะต่างๆเช่นเส้นผมไหล่เอวและเครื่องหน้าทั้งหมดจากนั้นจะเป็นการคัดเลือกจากเสียงที่เหล่าว่าที่นางในจะต้องเปล่งออกมาซึ่งจะต้องไม่ทุ้มหรือพูดตะกุกตะกักวันถัดมาขันทีจะวัดขนาดเท้าและมือซึ่งผู้ใดที่เท้าหรือมือใหญ่เกินไปก็จะถูกคัดออกสุดท้ายผู้ที่ยังอยู่จะต้องเข้าห้องที่ปิดมิดชิดเพื่อให้นางในได้สำรวจสวดทรงและความสมบูรณ์ของร่างกายใต้ร่มผ้าจากนั้นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในเบื้องต้นจะต้องอาศัยอยู่ในวังเป็นระยะเวลา1 เดือนเพื่อสังเกตนิสัยใจคอและสติปัญญาจนในที่สุดจะเหลือนางในเพียงแค่50 คนจากทั้งหมด 5,000 คนที่ผ่านการคัดเลือกตลอดช่วงสมัยราชวงศ์หมิงมีนางในที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 9,000 คนดังนั้นอาหารการกินจึงไม่เพียงพอแจกจ่ายขณะที่จำนวนนางในสมัยราชวงศ์ชิงก็มีกว่า 1,000 คนโดยให้ความสำคัญในด้านคุณธรรมเป็นเกณฑ์คัดเลือกมากกว่าอีกทั้งถ้าหากถวายการรับใช้แต่ไม่เป็นที่โปรดปรานก็สามารถลาออกจากวังเพื่อไปใช้ชีวิตและแต่งงานใหม่ได้ต่างจากนางในแห่งราชวงศ์หมิงที่ให้ความสำคัญกับความงดงามและไม่สามารถไปใช้ชีวิตส่วนตัวได้เมื่อเข้ามาแล้วต้องอยู่ในวังไปตลอดชีวิต